ในช่วงวัยเด็กจนถึงเราโตเรามักจะถูกสอนให้วัดชีวิตด้วยจุดหมายเสมอไม่ว่าจะเป็นวันแรกที่เข้าโรงเรียนวันที่เรียนจบเริ่มงานวันแรกวันที่ได้เลื่อนตำแหน่งมีบ้านมีรถแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมันเยอะมากจนเราเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงในขณะที่เราเองได้เห็นคนอื่นๆก้าวหน้าไปตามหมุดหมายเหล่านั้นแต่พอเราหันกลับมาดูตัวเองเรากลับรู้สึกว่าเรากำลังล้าหลังตามคนอื่นไม่ทันถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองล้าหลังผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบก่อนเพราะบางทีชีวิตคุณอาจจะไม่ได้หยุดมันแค่กำลังเรนเดอร์อยู่ Like a river flows, life will take you where you need to go. ในช่วงหนึ่งของชีวิตผมเคยใช้วิธีวัดความก้าวหน้าของตัวเองจากรางวัลจากคำชมจากความเร็วในการพัฒนาแต่พอสิ่งพวกนั้นหายไปผมไม่ได้แค่หลงทางนะผมรู้สึกว่าผมทำคุณค่าตัวเองหล่นหายไปด้วยและที่สำคัญเลยตอนที่เราไม่รู้ว่าเราจะวัดคุณค่าตัวเองจากอะไรเนี่ยเราจะเริ่มเปรียบเทียบกับคนอื่นตอนผมออกจากงานประจำแล้วกลับมาทำฟรีแลนซ์ใหม่ผมสงสัยตลอดเวลาว่าทำไมชีวิตมันไม่ไปไหนมันเหมือนว่าทุกคนเดินไปข้างหน้าส่วนผมเองนั้นมันยังยืนอยู่ที่เดิมตอนนั้นผมคิดว่ามันเสียเวลามากแต่พอผมมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผมคิดว่าช้าที่สุดมันคือช่วงที่ผมกำลังสร้างพื้นฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทักษะสายตาความอดทนเสียงของตัวเองสิ่งที่ไม่มีใครเห็นแต่ถ้าเกิดไม่มีมันผมก็ไม่มีวันนี้แต่มันมีอย่างหนึ่งที่การตัดต่อสอนผมและมันเปลี่ยนวิธีที่ผมมองชีวิตไปเลยเวลาที่ผมทำงานตัดต่อวิดีโอจากหลายฟุตเทจทุกอย่างมันเริ่มจากไม่เป็นอะไรเลยช็อตต่างๆที่ยังกระจัดกระจายสีก็ไม่ตรงเสียงก็ไม่ลงมูดไม่มีโทนก็ไม่ได้มันเหมือนชีวิตช่วงหนึ่งของเราหลายอย่างเกิดขึ้นแต่มันยังไม่มีความหมายร่วมกันจนกระทั่งเรากดปุ่มเรนเดอร์หน้าจอมันจะเงียบลงแต่เปอร์เซ็นต์จะค่อยๆขยับขึ้นจากข้างนอกมันดูเหมือนจะหยุดไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความก้าวหน้าให้เห็นแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันกำลังรวมเข้าด้วยกันจากประสบการณ์ความผิดพลาดเวลาที่คิดว่าศูนย์เปล่ามันกำลังจะถูกประกอบขึ้นเป็นงานชิ้นเดียวชีวิตก็เหมือนกันบางช่วงที่เรารู้สึกช้าอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราหยุดแต่มันกำลังอยู่ในช่วงเรนเดอร์ช่วงที่ไม่มีใครเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ข้างในมันกำลังรวมร่างเป็นบางอย่างที่สมบูรณ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นชีวิตงานที่สร้างรายได้งานอดิเรกกีฬาศิลปะหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือเกมเดียวกันคุณทำซ้ำคุณพลาดคุณปรับแล้วคุณก็กลับมาใหม่ช้าไม่ได้แปลว่าแย่อ้อมไม่ได้แปลว่าผิดคน 8,000 ล้านคนไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะต้องเดินจังหวะเดียวกันบางสิ่งที่เราคิดว่าดีบางสิ่งที่เราคิดว่าตันมันอาจจะเป็นด่านหน้าของนิยามความสำเร็จอันใหม่ก็ได้ถ้าเรายังใช้วิธีวัดผลของตัวเองตอนอายุ 20 มาใช้วัดผลชีวิตของเราตอนนี้เราจะรู้สึกว่าตัวเองห่วยตลอดทั้งที่จริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังเติบโตในแบบที่เราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดมาวัดผลแบบเดิมได้อีกแล้วเวลาที่งานวิดีโอกำลังเรนเดอร์มันไม่มีอะไรสามารถเร่งได้หน้าที่เดียวของเราคือเชื่อว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่กำลังรวมตัวเป็นบางอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองล้าหลังบางทีชีวิตคุณอาจจะยังไม่ได้หยุดมันอาจแค่กำลังเรนเดอร์อยู่คุณไม่ได้มาช้าคุณแค่มาในจังหวะของตัวเองและภาพของคุณมันยังเรนเดอร์ไม่เสร็จแค่นั้นเอง